Sting Energy Network หรือเรียกกันง่ายๆว่าระบบแต่งปืนของ Sting Nova ในบทแรงเกมนะครับการที่คุณจะชนะศัตรูได้นั้นต้องทำการต่อสู้วางระเบิดและหาเงินเพื่อมาอัปเกรดตัวละครของคุณเพื่อเพิ่มความได้เปรียบในการต่อสู้รอบถัดไปเวลคัมครับกระดาษทุกท่านวันนี้ก็พบกับเบบีของคุณแผ่นเดิมนะครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการอัปเกรดปืนและทำความเข้าใจของแต่งปืนกันนะครับโดยสารบัญของคลิปนี้สามารถเลื่อนดูได้ที่คำอธิบายด้านล่างคลิปได้เลยนะครับอย่ารอช้าและขอต้อนรับทุกท่านอีกครั้งกับตำราการซื้อของแต่งฉบับสมบูรณ์เชิญรับชมครับปัจจุบัน Sting Nova แบ่งของแต่งออกเป็น3หมวดหมู่หลักหรือ3สีที่เราคุ้นเคยอย่างสีฟ้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับตัวปืนสีเหลืองที่หมายถึงสกิลเฉพาะตัวของตัวละครนั้นๆและสีเขียวที่เป็นการป้องกันที่มีให้ซื้อเหมือนกันทุกตัวละครและการที่เราซื้อของตามที่เอาไว้กำหนดก็จะทำให้เราได้รับความสามารถใหม่ที่เพิ่มความเก่งของตัวละครขึ้นไปอีกและการแต่งปืนในเกมนี้ส่วนใหญ่แต่ละแผ่นคงชอบไม่เหมือนกันขอให้กระดาษทุกแผ่นลองซื้อและเปลี่ยนวิธีการเล่นและลองตั้งใจค้นหาแบบที่ชอบดูนะครับเริ่มกันที่ของแต่งฟ้าที่เราจะได้ซื้อและเปลี่ยนกันเยอะที่สุดซึ่งมี4ชิ้นและแต่ละประเภทของปืนก็จะมีรูปแบบไม่เหมือนกันเริ่มที่ประเภทแรกคือ AR ที่มีเหล่าตัวละครใช้กันอย่างทั่วไปยกเว้นฟราแกน เซเลเชียล และเมริดิตซึ่งของแต่งของพวกเธอแตกต่างจากคนอื่นเล็กน้อยและเราจะขอเก็บพวกเธอไว้ท้ายสุดในหมวดหมู่ AR ชิ้นแรกบนซ้ายคือ Firing จะมีให้เลือกระหว่างเบสดาเมจที่ทำให้ดาเมจต้นของปืนเราเยอะขึ้นหรือเบสเรทออฟไฟที่ช่วยเพิ่มความไวการลั่นของกระสุนเราต่อมาชิ้นที่2 Critical Hit ที่จะมีให้เลือกระหว่าง Headshot Damage ที่เพิ่มดาเมจตอนยิงโดนหัวหรือ Stingy Field Damage ที่จะเพิ่มดาเมจตอนที่ศัตรูเป็นกระดาษต่อไปชิ้นที่3 Capacity จะมีให้เลือกระหว่าง Magazine Capacity ที่จะเพิ่มความจุกระสุนต่อแม็กหรือ Reload Speed เพิ่มความไวในการเปลี่ยนกระสุนชิ้นสุดท้ายล่างขวา Accuracy จะมีให้เลือกระหว่าง Spray Control ที่จะเป็นการทำให้ยิงในโหมด Hip Fire หรือ Shoulder Fire กระสุนก่อกลุ่มกันมากขึ้นหรือจะเลือก Recoil Handling ที่จะทำให้แรงดีดเมื่อเล็งผ่านลำกล้องน้อยลงฟังมาถึงจุดนี้น่าจะได้คอมโบของแต่งที่น่าสนใจกันแล้วนะครับและต่อมาคือ3ตัวละครที่ของแต่งไม่เหมือนใครเริ่มกันที่ฟราแกนชิ้นแรกของเธอจะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันจะมีให้เลือกระหว่าง Spin Speed ที่เพิ่มความไวการวิ่งหรือ Effective Range ที่จะเพิ่มระยะหวังผลที่ทำให้ดาเมจช่วง30 เมตรเพิ่มขึ้นและชิ้นที่ 2-4 ยังเหมือนเดิมถัดมาที่ Celestial ชิ้นแรก Firing ของเธอจะถูกเปลี่ยนเป็น Spin Speed หรือ T-Shot Burst Mode ซึ่งโหมดนี้น่าสนใจมากเพราะเมื่อซื้อชิ้นนี้แล้วปืนของเธอจะเปลี่ยนเป็นยิงทีละนัด3 นัดแล้วมันอย่างกับว่าแทบจะไม่มีแรงดีดที่คุมไม่ได้ถ้าใครสนใจก็ลองซื้อและยิงในโหมดฝึกดูก่อนนะครับและคนสุดท้ายของหมวดหมู่ AR คุณเมริดิตชิ้นแรกของเธอจะเปลี่ยนเป็น Capacity ที่มีให้เลือกระหว่าง Reload Speed และ Magazine Capacity และชิ้นที่3ของเธอก็จะเปลี่ยนเป็น Accuracy ที่มีให้เลือกระหว่าง Spray Control กับ ADS Speed เพิ่มเติมนะครับระหว่างที่อัดอยู่ก็ได้รู้ว่าชิ้นที่4ของมิเชลสีฟ้านั้นก็ไม่เหมือนคนอื่นของเธอนะครับจะเปลี่ยนเป็น Accuracy ที่มีให้เลือกระหว่าง ADS Speed กับ Spray Control ขอโทษครับไปหมวดหมู่ต่อไปกันเลยครับต่อไปคือหมวดหมู่ปืน DMR หรือปืนเคาะนั่นเองครับใน3ตัวละครนี้มีแค่โนบุนากะคนเดียวที่ของแต่งไม่เหมือนใครและแน่นอนว่าเราจะเก็บเขาไว้คนท้ายสุดเช่นเดิมเริ่มที่2ตัวแรกลิชินและแมดเดลิน่าชิ้นแรกคือ Capacity มี Reload Speed กับ Magazine Capacity ชิ้น2คือ Critical Hit Headshot Damage หรือ Sting Field Damage ชิ้น3เป็น Accuracy มี ADS Speed หรือก็คือเข้าสโคปไวและ Spray Control ให้เลือกชิ้นที่4คือ Function Spin Speed หรือ Recoil Handling ท้ายสุดโนบุนากะชิ้นที่1ของเขาจะเปลี่ยนเป็นคอที่ให้เลือกระหว่างจะเอาเบสดาเมจหรือ Full Auto Mode ที่จะเปลี่ยนให้ปืนของเขากดค้างยิงรัวๆได้และชิ้นที่3 Capacity มี Magazine Capacity กับ Reload Speed ให้เลือกผมคิดว่าโหมด Full Auto น่าสนใจมากคนที่ไม่ชอบปืนเคาะอาจจะชอบโนบุนากะเพราะของแต่งนี้เลยก็ได้ประเภทถัดมาคือ SMG หรือปืนกลเบาซึ่ง e v a d และ Favia มีของแต่งที่แตกต่างกันถึง3ชิ้น
เพราะงั้นจะขอแยกทีละตัวเลยนะครับโดยขอเริ่มที่ Evade ชิ้นแรกของเธอคือ Core Effective Range หรือ Magazine Capacity ชิ้นที่ 2 เหมือนกันทุกปืนครับ Critical Hit Headshot Damage หรือ Sting Field Damage ชิ้น 3 นะครับ Handling Spin Speed กับ Reload Speed และชิ้นสุดท้าย Accuracy Spray Control หรือ ADS Speed ต่อกันเร็วๆกับ Fire นะครับ ชิ้นแรก Firing Base Damage หรือ Base Rate of Fire ชิ้น 2 Critical Hit Headshot Damage หรือ Sting Field Damage ชิ้น 3 Capacity Magazine Capacity และ Reload Speed ชิ้นสุดท้าย Accuracy Spray Control หรือ Recoil Handling ปืนประเภทต่อมาคือช็อตกันหรือปืนลูกซองของโปรดของใครหลายๆคน2ตัวละครอย่างเอียกะและไบโมมีของแต่งเหมือนกันทุกชิ้นแรกคอมีให้เลือกระหว่าง Increase Bullet กับ Single Shot Mode Increase Bullet จะเพิ่มกระสุนจำนวนที่ออกไปจากเดิมจะออก9เม็ดเป็น12เม็ดส่วน Single Shot Mode จะทำให้ออกแค่เม็ดเดียวและดาเมจคงที่ชิ้นที่ 2 Critical Hit จะเปลี่ยนจาก Headshot Damage เป็น Effective Range เพื่อเพิ่มระยะผันผลกับ Sting Field Damage ชิ้น 3 Ammo Magazine Capacity หรือ Reload Speed และชิ้นสุดท้าย Function Spin Speed และ Spray Control ประเภทต่อไปคือ Sniper Rifle ใช่ครับเรามาถึงหมวดที่ผมกำลังติดใจในช่วงนี้ดูได้จากคลิปที่แล้วที่ผมลงไปปัจจุบันสไนมี2ตัวละครโคโคนะและคานามิซึ่งของแต่งเหมือนกันทั้งคู่เพราะงั้นขอรวบเลยนะครับเริ่มกันที่ชิ้นที่1 Core Recharging Speed คือเพิ่มความไวการชาร์จกระสุนนัดถัดไปหลังจากที่ยิงกับ Increase Charge Speed ทำให้สไนของเราชาร์จไวขึ้นและถัดมาคือ Firing Switch Scope จะทำให้เราสามารถสลับสโคปเปลี่ยนไปมาระหว่างคูณ 2.5 และคูณ 4 ได้โดยการสลับก็ทำได้โดยการกดปุ่มลูกน้ำขนาดเล็งหรือตัวมอม้านั่นเองครับอีกอันก็ Sting Field Damage เพิ่มดาเมจที่ทำกับกระดาษเหมือนเดิมครับชิ้นที่ 3 คือ Capacity มีให้เลือกระหว่าง Magazine Capacity กับ Reload Speed และชิ้นสุดท้าย Function ADS Speed กับ Spin Speed นั่นเองครับและแล้วเราก็เดินมาถึงปืนประเภทสุดท้าย LMG หรือปืนกลเบาที่มีแค่คุณอันเดย์คนเดียวที่ใช้ในเกมของแต่งของเธอน่าสนใจมากและไม่เหมือนใครเราเล่นครับชิ้นแรกของเธอ Firing Base Damage หรือ Base Rate of Fire ถัดมา Critical Hit Headshot Damage กับ Sting Field Damage ชิ้น 3 Function Mag Ammo จะทำให้เธอตั้งป้อมจากกระสุน350เพิ่มมาเป็น 450 อันนี้คือเด็ดเลยแต่อยากให้ทุกคนโน้ตไว้ตัวใหญ่ๆถ้าซื้อชิ้นนี้จะทำให้ Movement Speed ลดลงเหลือ 5 ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ส่งผลขนาดนั้นแต่ก็ยังอยากให้กระดาษทุกแผ่นรู้ไว้อีกอันคือ ADS Speed ยกสโคปไว้นั่นเองครับและชิ้นสุดท้าย Accuracy Spray Control และ Recoil Handling และเนี่ยคือทั้งหมดของแต่งสีฟ้าอย่ารอช้าแล้วต่อกันอีก2สีเลยดีกว่าครับถัดมาคือสีเหลืองคือของแต่งที่จะเป็นการอัปเกรดสกิลเฉพาะของแต่ละตัวละครซึ่งมันยากมากจะให้ผมบอกทั้งหมดเพราะไม่งั้นผมคงต้องอธิบายสกิล Awake ด้วยเพราะงั้นผมขอแนะนำอย่างส่งๆว่าเลือกที่คุณชอบและที่ Awake คุณต้องการแต่ถ้ายังเลือกไม่ได้ผมขอแนะนำให้คุณรอดูช่วงตัวอย่างในการซื้อของแต่งนะครับจะเป็นไกด์แบบย่อของตัวละครบางตัวเลยก็ว่าได้เรามาส่วนสำคัญกันเลยนะครับสีเขียวของทุกตัวละครนั้นเหมือนกันหมดคืออันแรกให้เราเลือกก่อเล็กหรือก่อใหญ่ส่วนอีกอันก็คือให้เราจะลดผลของการถูกสโลว์ตอนโดนดาเมจหรือจะโดนดาเมจน้อยลงไอโดนสโลว์กับลดดาเมจมันไม่ใช่ประเด็นจุดสำคัญมันอยู่ที่ก่อเล็กหรือก่อใหญ่ซื้ออันไหนดีโดยทั้งสองมีข้อดีต่างกันต้องเลือกให้เหมาะกับสถานการณ์และตัวละครเริ่มกันที่ก่อเล็กจะให้เกาะกันดาเมจมา90หน่วยและมีความสามารถในการรีเกาะกลับมา6หน่วยทุก2วินาทีส่วนก่อใหญ่จะให้มา120หน่วยแต่จะไม่สามารถรีขึ้นมาได้ด้วยตัวเองและต่อจากนี้คือพื้นฐานของพื้นฐานการเลือกเกาะถ้าตัวละครของคุณมีความสามารถในการรีเจนเกาะด้วยตัวเองหรือจะรีจากเพื่อนร่วมทีมก็ได้คุณสามารถเล่นเกาะใหญ่ได้นอกนั้นเกาะเล็กทุกกรณีแล้วตัวละครอะไรบ้างที่สามารถรีเจนเกาะได้ปัจจุบันมี4แผ่นสกิลการ์เดียนไอของโนบุนากะฮีลลิ่งโดนของโคโคนะมิงอเวก3โวชาร์เจอร์และพาสซีฟ
และสุดท้ายคนดีของเรา Celestial Passive Cosmic Recovery จะรีเกาะทั้งตัวเองและเพื่อนร่วมทีม 2 หน่วยต่อวินาที ถ้าคุณกดกับเพื่อนแล้วเพื่อนเล่น Celestial คุณอาจจะให้เพื่อนเล่นหลังๆเพื่อให้ตัวเองไปเทรดแล้วก็กลับมาเพิ่มเกาะกับเพื่อนก็เป็นแผนที่ดี เรื่องต่อมาเรามาเรียนวิชาบัญชีกันนะครับทุกคน การที่คุณจะซื้อของแต่งได้คุณต้องมีค่าเงินหรือ Energy Point และนี่คือตารางการได้รับแต้ม แล้วเราจะมาดูกันทีละแถวนะครับ เริ่มเกมทุกคนจะได้มา180เท่ากันทุกคน ชนะแล้วรอดได้250ชนะแต่ตายได้180ต่อไปคือตอนที่แพ้ ตอนเราแพ้ติดต่อกันเราได้เงินมากขึ้นด้วยมากสุด3ครั้งและที่สำคัญมากๆตอนรอดกับตอนตายได้เงินไม่เท่ากันมาดูจำนวนตัวเลขกันครับแพ้ครั้งแรกแล้วตายได้130แต่ว่าแพ้ครั้งแรกแต่รอดได้190ทุกคนพอจะเห็นระดับความต่างไหมครับไปต่อนะครับแพ้ครั้งที่2แล้วตายได้160แต่แพ้ครั้งที่2แล้วรอดได้ถึง220และพอแพ้ครั้งที่3แล้วก็ตายได้200แต่แพ้แล้วรอดได้250จำนวนเงินที่ต่างกันถึง50และ60 point มันมีผลมากต่อการซื้อ Energy Point ทุกแต้มมีค่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ขอให้ทุกท่านเล่นให้ถึงที่สุดก่อนถ้ามันเหลือเราคนเดียวกับศัตรูอีก3คนไปสู้เลยครับไม่ต้องเซฟและพยายามคลัชได้ด้วยความสามารถทั้งหมดที่มีแต่ถ้าเกิดว่าเราคลัชได้จริงๆแต่เวลาหมดกู้ไม่ทันอย่าปล่อยจอยครับวิ่งหนีออกวงระเบิดถึงแพ้แต่ก็อย่าไปตายในวงระเบิดสรุปก็คือสู้ให้สุดก่อนไม่ไหวก็ไม่เป็นไรอย่ายอมแพ้แล้วรอบหน้าเอาใหม่อย่าติ่มครับยิ่งเราเล่นเยอะชนะเยอะแพ้เยอะเรายิ่งเก่งไวกลับไปดูตารางกันต่อนะครับทำศัตรูล้มได้5แต้มซ้ำจนเขาตายได้70แอดซิด0ต่อมาคือดาเมจรีวาร์ดดาเมจที่เราทำได้10หน่วยต่อ1 pointถ้าใครสงสัยว่าดาเมจรีวาร์ดคือส่วนไหนนะครับมันคือตอนเริ่มราวใหม่จะแสดงอยู่ตรงมุมล่างขวาวางระเบิดสำเร็จได้25และสุดท้ายโอเวอร์ไทม์เกมจะแจกทุกคน 1,350 pointที่ต้องให้ทุกแผ่นรู้ที่มาเพราะมันอาจจะมีคนที่ยังสงสัยที่มาของเงินแล้วไม่แน่ใจว่าจะบริหารยังไงแต่ผ่านมาถึงบทนี้กระดาษทุกแผ่นก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะครับเก่งมากครับที่มาถึงบทนี้ถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะครับช่วงนี้คือหัวข้อลำดับความสำคัญและตัวอย่างในการซื้อของแต่งโดยตัวอย่างแรกจะเป็นตัวละครมิเชลโดยเริ่มเกมเราได้180แต้มทุกคนและชิ้นแรกผมเลือกซื้อเป็นเบสดาเมจและหลังจากชนะเกมแรกได้แต้มเพิ่มมาอีก264ผมก็ซื้อเกาะเล็กทันทีเกาะเป็นสิ่งสำคัญมากไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ควรซื้อเกาะในราว2และต่อมาก็ยังชนะอยู่แต่ตายเลยได้แต้มมาแค่209แล้วผมก็เลือกที่จะซื้อของแต่งเหลืองที่ช่วยเพิ่มจำนวนกล้องเป็น3ตัวเพื่อเตรียมเล่นอเวก2ในรอบหน้าราว3ก็ยังคงชนะอยู่ครับชนะรวยๆแบบนี้เรารวยมากได้แต้มมาถึง304ในรอบนี้แล้วผมก็เลือกซื้อของแต่งเหลืองอีกอันนึงเพื่อที่เราสามารถเล่นอเวก2ได้พอได้อเวกที่ต้องการแล้วต่อจากนี้ก็ฟรีสไตล์แล้วครับข้อสรุปก็คือต้องได้ก่อนในราว2และต้องได้อเวกที่จะเล่นให้ไวที่สุดไปตัวอย่างต่อไปเลยนะครับตัวอย่างต่อมาคือลาวินเป็นตัวอย่างตอนที่แพ้ช่วงแรกนะครับเริ่มเกม180แต้มผมก็ซื้อเบสดาเมจเหมือนเดิมครับแล้วพอครั้งนี้แพ้รอบแรกผมก็เลือกที่จะคืนแต้มเบสดาเมจและเปลี่ยนไปซื้อเกาะเล็กและราว2นี้ก็ยังแพ้กลายเป็นแพ้2ครั้งติดแถมตายด้วยเลยได้แต้มมาแค่170แล้วผมก็เลือกที่จะซื้อชิ้นส่วนเหลืองลดคูลดาวน์แอคทีฟสกิลลง5วิและราวนี้ก็เก็บวินมาได้และแต้มได้มาถึง249แต้มแต่ที่ผมยังไม่ซื้ออะไรเพราะผมมัวแต่โม้กับเพื่อนอยู่จนเกือบหมดเวลาแต่ก็ยังซื้อเหลืองอีกชิ้นหนึ่งทันทุกแผ่นก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเริ่มเกมใหม่ก็ซื้อไปค่อยปิดหน้าต่างไม่งั้นก็อาจจะมีสักครั้งที่ลืมซื้อจนแพ้รอบนั้นหลังจากแพ้มาก็ได้แต้มมาเพิ่มอีก214แต้มรวมเป็น495แต้มจากของเก่าที่ลืมซื้อและครั้งนี้ผมก็ซื้อเขียวลดดาเมจกับฟ้าเบสดาเมจจนได้ทั้งอเวก1และอเวก2มาเล่นนะครับพวกคุณที่ดูอยู่ก็อย่าลืมซื้อของแต่งตอนเริ่มราวใหม่นะครับและตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้น้องสไนคานามิเริ่มเกมผมก็เริ่มจากการซื้อชาร์จไว้ก่อนเลยแล้วก็เก็บวินแรกมาได้และได้แต้มมา250แต้ม
แล้วผมก็เอาแต้ม250ไปซื้อก่อนเล็กรีเจนซื้อให้ชินครับอย่าลืมซื้อเหมือนผมเดี๋ยวจะแพ้เอาและรอบต่อมาก็ยังชนะอยู่แล้วก็ซื้อเหลืองลดคูลดาวน์แอคทีฟสกิลลง5วิและทำให้ได้เอาวิก1มาเล่นตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วพอถึงรอบ4ก็เลือกซื้อเขียวลดดาเมจเพื่อเอาเวก3และซื้อฟ้ายิงกระดาษแรงขึ้นการที่เล่นสไนนั้นถ้ายิงทำดาเมจได้เยอะเราก็จะรวยเร็วกว่าคนอื่นเขาค่อนข้างมากจากตัวอย่างทั้ง3ที่ผมให้ดูนะครับสรุปสั้นๆว่าอย่าลืมซื้อของและซื้อเกาะราว2และหาเอาเวกที่เล่นให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นี่ก็เป็นแนวทางที่ผมนำมาเสนอกับทุกคนนะครับอาจจะมีลำดับการซื้ออื่นที่ดีฝันนี้หรือเพื่อนๆกระดาษชอบซื้อของแต่งแบบไหนก็มาแชร์กันในช่องคอมเมนต์ได้นะครับขอบคุณกระดาษทุกคนจริงๆที่ให้ความสนใจและตั้งใจเรียนรู้กับคลิปนี้ฝันถึงแรงค์ใดก็ขอให้ทุกแผ่นไปถึงแรงค์นั้นนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ขอให้กระดาษทุกแผ่นสิงปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอพลิกตัวไปก่อนเจอกันครับ